เหล่าใดย่อมไม่พัวพันในหญิงทั้งหลายมุนีเหล่านั้นย่อมนอนหลับเป็นสุขสัจจะที่ได้ยากแสนยากในหญิงเหล่าใดหญิงเหล่านั้นอันบุคคลต้องรักษาทุกเมื่อแท้ราคะบัณฑิตกล่าวว่าเป็นทางผิดไวสิ้นไปตามคืนและวันหญิงเป็นมลทินของพรหมจรรย์หมู่สัตว์นี้ย่อมติดอยู่ในหญิงนี้ตบะและพรหมจรรย์นั้นมิใช่น้ำแต่เป็นเครื่องชำระล้างน้ำดองในโลกเขาเรียกชื่อว่าสุราสุราทำให้ใจฮึกเหิมมีกลิ่นหอมทำให้พูดมากมีรสหวานแหลมปานน้ำผึ้งพระอริยะทั้งหลายกล่าวสุรานั้นว่าเป็นพิษของพรหมจรรย์หญิงในโลกย่อมย่ำยีบุรุษผู้ประมาทแล้วหญิงเหล่านั้นย่อมจูงจิตของบุรุษไปเหมือนลมพัดปุยนุ่นที่หล่นจากต้นไปฉะนั้นนี่บัณฑิตกล่าวว่าเป็นเหวของพรหมจรรย์ลาภสรรเสริญสักการะและการบูชาในตระกูลอื่นๆนี่บัณฑิตกล่าวว่าเป็นเปลือกตมของพรหมจรรย์เบญจกามคุณอันน่าลื่นลมใจเหล่านี้คือรูปรสกลิ่นเสียงและโผฏฐัพพะที่มีปรากฏอยู่ในเรือนร่างของผู้หญิงย่อมร่อลวงปุถุชนให้ลำบากเหมือนพรานเนื้อแอบตัดเนื้อด้วยเครื่องดักพรานเบ็ดจับปลาด้วยเบ็ดบุคคลจับวานอนด้วยเครื่องล่อฉะนั้นปุถุชนเหล่าใดมีจิตกำหนัดเข้าไปส่องเสพหญิงเหล่านั้นปุถุชนเหล่านั้นย่อมยังสงสารอันน่ากลัวให้เจริญย่อมก่อภพใหม่ขึ้นอีกส่วนผู้ใดงดเว้นหญิงเหล่านั้นเหมือนบุคคลสลัดหัวงูด้วยเท้าผู้นั้นเป็นผู้มีสติระงับตัณหาอันซ่านไปในโลกเสียได้เห็นโทษในกามเห็นการออกบรรพชาด้วยความเกษมสลัดตนจากกามทั้งปวงแล้วได้บรรลุความสิ้นอาสวะบัณฑิตเจรจากับบุรุษผู้ถือดาบอย่างคมกล้าพึงเจรจากับปีศาจผู้ดุร้ายแม้จะพึงเข้าไปนั่งใกล้งูพิษร้ายแต่ไม่ควรเจรจากับหญิงตัวต่อตัวเพราะว่าหญิงเป็นผู้ย่ำยีจิตของโลกถืออาวุธคือการฟ้อนรำขับร้องและการเจรจาย่อมเบียดเบียนบุรุษผู้ไม่ตั้งสติไว้เหมือนหมู่รากศพที่เกาะเบียดเบียนพ่อค้าฉะนั้นหญิงไม่มีวินัยไม่มีสังวรยินดีในน้ำเมาและเนื้อสัตว์ไม่สำรวมพรานทรัพย์ที่บุรุษหามาได้โดยยากให้ฉิบหายเหมือนปลาติมิงคละกลืนกินมังกรในทะเลฉะนั้นหญิงมีกามคุณห้าอันน่ายินดีเป็นทำเลหากินเป็นคนหยิ่งจิตไม่เที่ยงตรงไม่สำรวมย่อมเข้าหาชายผู้ประมาทเหมือนแม่น้ำทั้งหลายอันไหลไปสู่มหาสมุทรฉะนั้นหญิงได้ชื่อว่าฆ่าชายด้วยราคะและโทสะเข้าไปหาชายคนใดเพราะความพอใจเพราะความกำหนัดหรือเพราะความต้องการทรัพย์ย่อมเผาชายเช่นนั้นเสียเช่นกับเปลวไฟหญิงรู้ว่าชายมั่งคั่งมีทรัพย์ย่อมเข้าไปหาชายย่อมให้ทั้งทรัพย์และตนเองย่อมเกาะชายที่มีจิตถูกราคะย้อมเหมือนเถาย่านทรายเกาะไม้สาระในป่าฉะนั้นหญิงประดับร่างกายหน้าตาให้สะสวยเข้าไปหาชายด้วยความพอใจมีประการต่างๆทำยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใช้มายาตั้งร้อยเหมือนดังคนเล่นกลและอสุรินทราหู